นุกคิดวิทยาศาสตร์ เข้าสู่ช่วงแรกสนุกคิดวิทยาศาสตร์ วันนี้เรื่องดาวอังคารนะครับครับผมเรามาทดสอบความรู้เด็กๆกันนะครับว่าเด็กๆรู้จักดาวอังคารมากน้อยแค่ไหนนะครับดาวอังคารเป็นดาวเคราะห์หินดวงที่เท่าไหร่4ครับ รีบตอบเชียวมีอะไรบ้างครับดาวเคราะห์หินในระบบสุริยะเรามีดาวพุธดาวศุกร์โลกแล้วก็ดาวอังคารแสดงว่าเลยจากดาวอังคารไปเนี่ยก็ไม่ใช่ดาวเคราะห์หินแล้วใช่ไหมใช่เลยจากดาวอังคารไปเป็นดาวอะไรเป็นดาวแก๊สแล้วก็ดาวน้ำแข็งเป็นดาวพฤหัสเนาะพฤหัสก็แก๊สดาวเสาร์ก็แก๊สใช่ไหมครับแล้วก็เป็นดาวน้ำแข็งยูเรนัสกับเนปจูนก็เป็นน้ำแข็งซึ่งข้างในอาจจะเป็นหินก็ได้แต่เรายังสำรวจไปไม่ถึงตรงนั้นแล้วถ้าพูดถึงขนาดล่ะครับขนาดของดาวอังคารเนี่ยถือเป็นอันดับที่เท่าไหร่ถ้าเรียงจากเล็กสุดไปใหญ่สุดอันดับที่2ครับอันดับ2แสดงว่าดาวอังคารเป็นดาวที่เล็กมากใช่ครับใหญ่กว่าแค่ดาวดวงเดียวในระบบสุริยะเราดาวพุธใหญ่กว่าดาวพุธดวงเดียวใหญ่กว่าดาวอังคารเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยตั้งแต่ดาวศุกร์นะโลกก็ใหญ่กว่านะครับดาวพฤหัสดาวเสาร์ยูเรนัสเนปจูนอะไรก็ใหญ่กว่าหมดเลยดาวอังคารเนี่ยใหญ่กว่าดาวพุธแค่ดวงเดียวนะครับถือเป็นดาวที่มีขนาดเป็นอันดับ2เรียงจากเล็กไปใหญ่นะครับแล้วดาวอังคารสีอะไรครับสีส้มสีส้มออกแดงๆใช่ไหมครับที่เรามองเห็นดาวอังคารเป็นสีออกส้มๆแดงๆเนี่ยเพราะว่าพื้นผิวบนดาวอังคารนะครับมีส่วนประกอบของสิ่งที่เรียกว่าออกไซด์เยอะมากๆออกไซด์เกิดจากแร่ธาตุที่มีคุณสมบัติเป็นโลหะแล้วทำการออกซิไดซ์กับออกซิเจนนะครับมันก็คือมีการเติมออกซิเจนหรือดูดกลืนออกซิเจนเข้าไปออกซิเดชันกันขึ้นมาทำให้กลายเป็นออกไซด์งั้นเราก็อยู่ดาวอังคารก็จะมีแสงสีแดงนะงั้นเราก็อยู่ดาวอังคารได้คุณคิดว่าการออกซิเดชันของพื้นผิวดาวอังคารเพราะเป็นการดูดกลืนออกซิเจนเข้าไปแสดงว่าดาวอังคารอาจจะมีออกซิเจนถูกไหมครับใช่ความเป็นจริงแล้วออกซิเจนบนดาวอังคารมีแค่ 1.6% เท่านั้นเองเพราะมันดูดกลืนไปเป็นออกไซด์หมดแล้วไงก็เลยกลายเป็นแบบคราบออกไซด์หรือคราบสนิมเต็มดวงดาวไปหมดซึ่งนักวิทยาศาสตร์ทุกวันนี้กำลังหาคำตอบอยู่นะครับว่าเพราะเหตุใดมีอะไรเกิดขึ้นบนดาวอังคารถึงมีการดูดกลืนออกซิเจนไปมากมายขนาดนี้จนเกิดออกไซด์หุ้มจนดาวเนี่ยเป็นสีส้มเลยทีเดียวใช่ไหมครับน่าคิดนะครับดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวที่เคยมีคุณสมบัติคล้ายโลกมากๆถึงขนาดเรียกว่าเป็นฝาแฝดของโลกเลยนั่นไงคิดว่าแล้วตอนแรกพี่นึกว่าดาวศุกร์ทำไมฮะพี่นึกว่าดาวศุกร์จริงๆใกล้เคียงเพราะว่าดาวศุกร์กับโลกและดาวอังคารรวมไปถึงดาวพุธด้วย4ดาวดวงนี้ที่เป็นดาวเคราะห์หินเนี่ยเคยอยู่ใกล้ๆกันแล้วก็เกิดขึ้นพร้อมๆกันด้วยคือถ้าถามว่าอายุของดาวแต่ละดวง4ดวงนี้อยู่ใกล้ๆกันเลยครับอยู่อายุใกล้ๆกันแต่มันมีดาว2ดวงที่เป็นยักษ์ใหญ่ก็คือดวงอาทิตย์กับดาวพฤหัสถูกต้องนะฮะดาวพฤหัสก็เป็นพี่ใหญ่ซึ่งมีอิทธิพลสูงมากเขาบอกว่าในอดีตการเนี่ยสมัยยุคเริ่มแรกเนี่ยดาวพฤหัสนี่แหละเป็นคนที่ผลักให้ดาวพุธเข้าไปใกล้ดวงอาทิตย์ขนาดนี้แล้วดาวพุธก็แห้งแล้งโดนเผาผลาญดาวศุกร์ก็โดนดันออกไปนะฮะโชคดีที่โลกเนี่ยมีมวลและมีพลังงานอยู่ในตัวเองเยอะก็เลยสามารถตรึงตำแหน่งตัวเองได้ในขณะที่ดาวอังคารเนี่ยมวลน้อยโดนดาวพฤหัสดูดเข้าไปอยู่ใกล้ๆนอกจากผลักดาวพุธแล้วยังดูดดาวอังคารเข้าไปด้วยก็เลยทำให้ดาวอังคารเนี่ยหลุดออกไปอยู่ในตำแหน่งที่เขาไปอยู่ในทุกวันนี้นะครับแล้วตัวเขาเองมีมวลน้อยก็เลยทำให้รักษาสภาพเอาไว้ไม่ได้ดาวอังคารมีขนาดเล็กมากมีขนาดเล็กกว่าโลกนะฮะประมาณ1/6ของโลกเท่านั้นเองแต่มวลน้อยมากนะคือมีขนาดแค่1/6ของโลกแต่มีมวลแค่1/10ของโลก1/10เองเหรอใช่ดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวที่ NASA หรือว่าหน่วยงานด้านอวกาศในโลกเราเนี่ยส่งยานไปสำรวจเยอะที่สุดใช่ไหมอย่าง Curiosity เนี่ยวิ่งสำรวจบนพื้นผิวดาวอังคารเนี่ยเป็นหุ่นยนต์เนี่ยวิ่งกันอยู่ประมาณ 3-4 ปีแทบจะเห็นพื้นที่ถ่ายภาพพื้นที่ต่างๆบนดาวอังคารมาได้หมดเลยถ้านับในบรรดาดาวทั้งหมดเนี่ยน่าจะเป็นดาวที่มีสภาพแวดล้อมที่น่าจะมนุษย์ไปอาศัยอยู่ได้แล้วเราจากการที่ส่งยานสำรวจไปเนี่ยเขาไปเจอหลักฐานเยอะแยะมากมายว่าดาวอังคารเคยมีน้ำเคยมีร่องรอยของภูเขาไฟนะภูเขาไฟทุกวันนี้ก็ดับไปแล้วนะฮะภูเขาไฟใหญ่มากนะภูเขาไฟบนดาวอังคารเนี่ยชื่อโอลิมปัส
นะฮะ ชื่อคุณ ใหญ่เป็นภูเขาไฟที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะเราเลย ใหญ่กว่าเอเวอเรสต์ด้วย ใหญ่กว่าภูเขาไฟเอเวอเรสต์ 1 กว่าเท่า ฮะ 1 กว่า 1 เท่าเลยเอเวอเรสต์สูงเท่าไหร่คุณ 12 กิโลเมตร เวลาคุณบินขับเครื่องบินวิ่งผ่านแถวอินเดียเนี่ยคุณจะเห็นภูเขาไฟเอเวอเรสต์เนี่ยนะฮะภูเขาเอเวอเรสต์เนี่ยอยู่แบบระดับเดียวกันหน้าต่างเครื่องบินเลยเพราะเครื่องบินบินอยู่ประมาณ 30,000 ฟุตใช่ไหมก็ประมาณ12 กิโลเมตรก็จะเห็นอยู่ในระดับเดียวกันเลย แต่ถ้าคุณบินอยู่ 30,000 ฟุตเท่านี้ แล้วคุณบินผ่านภูเขาไฟโอลิมปัสในดาวอังคารภูเขาไฟจะสูงขนาดนี้ครับ นี่เหรอ สูงกว่าเครื่องบินเยอะเลย1 วันบนดาวอังคารใกล้เคียงโลกมาก ห่างกว่า 39 นาที ถูกต้องครับ โอ้ ใช้เวลา ไม่มี 24 ชั่วโมง ตอบเลย มากกว่าโลกประมาณ 39 นาที 1 ปีบนดาวอังคารมากกว่าโลกเกือบ 2 เท่านะครับ คือใช้เวลาถึง 687 วันนะฮะเพราะฉะนั้นดาวอังคารเนี่ยมีความคล้ายโลกมาก เป็นดาวที่โดนชนแล้วแกนก็เอียง 25 องศาคล้ายๆกับโลก มีฤดูกาลแต่ ยาวนานกว่าโลก2 คูณ 2 ฤดูกาลยาวนานกว่าโลกถึง 2 เท่า นั่นแปลว่า หน้าหนาวก็จะหนาว หนาวนาน คูณ หนาวนานร้อนนานถ้ามีฝนก็ฝนนาน 2แต่ถ้าเกิดหน้าร้อนก็จะร้อนมากเลย ใช่ใช่ โอ้โน หน้าร้อนนี่ประมาณ 60 องศาเซลเซียสแต่หน้าหนาวเนี่ยประมาณลบ โอ 125 เค องศาเซ โอ ล เค เซียส ดี เราน่าจะอยู่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นดาวอังคารจะเป็นดาวที่มนุษย์มุ่งหวังที่จะไปอยู่ที่โน่นนะครับแต่ว่าความเป็นอยู่ของบนดาวอังคารเนี่ยก็จะยากลำบากนิดนึงเพราะว่าอากาศเขาเบาบางมาก แล้วก็โดยเฉพาะหน้าหนาว ๆ ใช่นะฮะ ก็จะหนาวจนแข็งไป ถ้าเราไปอยู่บนดาวอังคารเนี่ยเราต้องปรับสภาพแรงดึงดูดและความโน้มถ่วงใหม่ เพราะไม่ฉะนั้นเราจะมีปัญหาเรื่องของมวลกระดูกนะฮะ กระดูก เล็บ เราจะสูงขึ้น เล็บเราเนี่ยจะค่อยๆหลุดออกจากตัวเรา กระดูกเราจะค่อยๆรีบลง เราจะแขนขารีบหัวโต และ แล้ว ตัวเราก็จะบาง สุดท้ายเราอาจจะกลายเป็นเอเลี่ยนไปก็ได้ และตัวเราก็จะสูงขึ้น เพราะกระดูกสันหลังเราไม่อยู่ อ๋อใช่นะฮะ ที่ ทั้งหมดนี้คือเรื่องน่ารู้ของดาว ดาวอั อัง ง คา คาร ร นะครับเนี่ยเดี๋ยวสัปดาห์ถัดไปเราก็มาเรียนรู้ดาวอื่นๆถัดไปถึงเวลาของดาวพฤหัสแล้วเราเรียงไปเรื่อยนะนะฮะเดี๋ยวเราไปดูดาวพฤหัสกันบ้างในสัปดาห์หน้านะครับ